เค้กกาแฟง่ายๆที่ทำทานเองได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนทำเค้กกาแฟ สูตรเค้กง่ายๆ เนื้อเค้กเป็นสูตรเค้กชิฟฟ่อนกาแฟ เพิ่มความอร่อยด้วยความเรียบง่ายด้วยวิปปิ้งครีมและช็อกโกแลตกานาชถ้าชอบก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำผงกาแฟไปผสมกับน้ำร้อน แล้วก็คนให้เข้ากัน พักไว้จนน้ำกาแฟเย็น เสร็จแล้วเราก็มาทำการแยกไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน ต่อไปมาเริ่มทำส่วนผสมของไข่แดง ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป ตามด้วยนมข้นจืด น้ำกาแฟและน้ำมัน ใช้เป็นน้ำมันรำข้าว หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำมันพืช หรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปใส่แป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนหมดผงแป้งเสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปมาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปหรือสามารถใช้ครีมออฟทาท่าได้ตามด้วยน้ำตาลทรายแบ่งทยอยใส่น้ำตาลทราย3รอบแต่ละรอบห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มจากนั้นก็ตีต่ออีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยทยอยแบ่งมาผสม3รอบแต่ละรอบให้คนละรอบให้เข้ากันด้วยความเบามือขั้นตอนนี้ควรทำด้วยความรวดเร็วและเบามือหากผสมนานหรือแรงอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นำไปเทใส่พิมพ์เค้กใช้พิมพ์เค้กสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 7x7x2.5 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดวางกระดาษรองอบลงไปเทส่วนผสมลงไปทั้งหมดจากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดใช้ไม้พายเกลี่ยเพื่อไล่อากาศและเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลาประมาณ25นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นต่อไปมาทำวิปปิ้งครีมกาแฟใส่ผงกาแฟลงในวิปปิ้งครีมร้อนคนให้ละลายเข้ากันแล้วนำไปแช่เย็นให้เย็นจัดต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมเทวิปปิ้งครีมลงไปในชามผสมตามด้วยวิปปิ้งครีมที่ใส่ผงกาแฟไว้จากนั้นก็ตีส่วนผสมของวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูระยะเวลาขึ้นอยู่กับเครื่องที่เราตีจากใช้ความเร็วปานกลางค่ะตีอยู่ประมาณ 2-3 นาทีเสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นพักไว้ก่อนต่อไปมาทำช็อกโกแลตกานาชใส่วิปปิ้งครีมลงไปในดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็นำไปเวฟให้อุ่นจากนั้นนำมาคนให้ละลายเข้ากันแล้วก็พักไว้จนเย็นขั้นตอนต่อไปมาตกแต่งเค้กกันเลยค่ะเค้กที่เราอบไว้จนเย็นแล้วใช้มีดแสะด้านข้างคว่ำลงแล้วก็ดึงกระดาษที่รองอบออกใครจะสไลด์เป็น2ชั้นก็ได้หรือไม่สไลด์แบบแจ็คก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็แต่งง่ายๆด้วยการใช้วิปปิ้งครีมที่เราตีไว้จากนำไปใส่ถุงบีบตัดปลายถุงแล้วก็บีบไปบนหน้าเค้กให้ทั่วแบบนี้ค่ะจากนั้นใช้สปาตูล่าปาดให้เรียบ
ขั้นตอนต่อไปนำช็อกโกแลตกานาชที่เราทำไว้ไปใส่ถุงบีบ ตัดปลายถุงเล็กน้อย บีบเป็นเส้นบนหน้าเค้กแบบนี้ให้ทั่ว แล้วใช้ไม้จิ้มฟันสะอาดๆลากขึ้นลงให้เกิดลายที่สวยงาม ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เค้กก้อนนี้จะตัดทานเลยหรือนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวก่อนก็ได้แจ็คตัดเลยค่ะ ตัดขอบออกทั้ง4ด้านแล้วก็ตัดออกเป็นชิ้นเล็กแจ็คตัดได้9ชิ้นเค้กกาแฟสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากแต่งด้วยวิปปิ้งครีมแจ็คใช้เป็นแบบนอนเดรี่นะคะแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลตกานาชง่ายๆแต่สวยงามเป็นสูตรเค้กง่ายๆค่ะที่เพื่อนๆสามารถทำทานเองได้เลยหรือจะทำขายก็เป็นไอเดียที่ดีขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูค่ะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ